นี่ถามจริงๆนะเคยสงสัยไหมว่าทำไมเจ้าสาวต้องใส่ชุดสีขาวกันด้วยอ้าวก็สัญลักษณ์ของความบริสุทธิ์ไงคะความรักที่ขาวสะอาดไร้เดียงสาใครๆเขาก็รู้กันอยู่ปะคะนั่นแหละครับกับดักรู้ไหมว่าเมื่อก่อนเจ้าสาวเขาใส่สีอะไรก็ได้เลยนะตั้งแต่แดงเขียวยันสีดำแล้วความหมายจริงๆของสีขาวตอนที่มันเริ่มฮิตเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับความบริสุทธิ์เลยสักนิดเดียวแต่มันคือการอวดรวยแบบจัดเต็มเลยครับ เฮ้ยจริงดิอวดรวยยังไงก่อนคะแล้วทำไมถึงกลายเป็นธรรมเนียมไปทั่วโลกแม้แต่บ้านเราที่ต้องมีทั้งชุดขาวและชุดไทยในงานเดียวเลยคะวันนี้ Zero to Know จะพาทุกคนไปเจาะลึกประวัติศาสตร์การแต่งกายตั้งแต่ต้นกำเนิดชุดขาวของ Queen Victoria ไปจนถึงเบื้องหลังชุดไทยพระราชนิยมที่กลายเป็นมรดกชาติบอกเลยนะครับ เรื่องนี้ลึกกว่าที่ตาเห็นแน่นอน พร้อมแล้วค่ะไปหาคำตอบกันเลยต้องย้อนไปไกลหน่อยนะครับก่อนปี 1840 ยุคนั้นไม่มีใครมาบังคับเลยว่าคุณต้องใส่สีอะไรในยุโรปหรืออเมริกาเจ้าสาวจะเลือกชุดที่ดีที่สุดที่ตัวเองมีอยู่ในตู้เสื้อผ้ามาใส่เลยครับอ๋อคือไม่ต้องตัดใหม่เลยเหรอคะใช่เลยครับแล้วส่วนใหญ่มักจะเป็นสีเข้มด้วยนะเช่นสีเทาน้ำตาลหรือแม้แต่สีดำเพราะอะไรนะหรอเพราะมันซักง่ายปกปิดคราบสกปรกได้ดีและที่สำคัญคือมันเอาไปใส่ซ้ำในงานอื่นได้ครับไม่เปลืองเลยฟังดูสมเหตุสมผลมากเลยนะคะเนี่ยยุคนั้นผ้าคงแพงน่าดูแล้วถ้าเป็นคนรวยล่ะคะถ้าเป็นระดับราชวงศ์หรือเศรษฐีนะครับเขาจะเน้นความระยิบระยับเลยสีเงินหรือสีทองคือ the best เพราะมันบ่งบอกถึงอำนาจและฐานะส่วนสีแดงเนี่ยฮิตมากในโรมันโบราณครับเพราะเชื่อว่าช่วยไล่สิ่งชั่วร้ายได้ครับอ้าวแล้วจุดเปลี่ยนอยู่ตรงไหนคะทำไมจู่ๆโลกทั้งใบถึงหมุนมาหาชุดสีขาวได้ล่ะคะทุกอย่างเปลี่ยนไปในวันที่ 10 กุมภาพันธ์ 1840 ครับ วันนั้นคือวันอภิเษกสมรสของสมเด็จพระราชินีนาถวิกตอเรียหรือควีนวิกตอเรียกับเจ้าชายอัลเบิร์ตอ๋อวันที่ชุดเจ้าสาวสีขาวแจ้งเกิดนั่นเองค่ะถูกต้องเลยครับแต่ฟังดีๆนะเหตุผลที่พระองค์เลือกสีขาวไม่ใช่เพราะต้องการสื่อถึงความบริสุทธิ์แบบที่เราเข้าใจกันในทุกวันนี้เลยนะแต่พระองค์ต้องการสนับสนุนอุตสาหกรรมลูกไม้ในหมู่บ้านโฮนิตันที่กำลังซบเซาอยู่ครับว้าวเป็นกลยุทธ์เศรษฐกิจเลยเหรอคะเนี่ยใช่เลยลูกไม้โฮนิตันบนพื้นผ้าซาตินสีขาวมันช่วยขับเน้นลวดลายให้เด่นชัดที่สุดและสีขาวในยุคนั้นคือการอวดรวยแบบจัดเต็มเลยครับเพราะการจะรักษาผ้าสีขาวให้สะอาดไร้ร่องเปื้อนได้ในยุคที่เต็มไปด้วยเขม่าวควันจากปฏิวัติอุตสาหกรรมคุณต้องมีเงินจ้างคนซักและต้องรวยพอที่จะใส่ชุดนี้แค่ครั้งเดียวแล้วเก็บเข้ากรุไปเลยครับอ๋อคือถ้าใครใส่สีขาวในตอนนั้นแปลว่าฉันรวยจนไม่ต้องแคร์ว่าชุดจะเปื้อนนั่นเองค่ะแม่นแล้วครับแล้วภาพวาดงานแต่งของพระองค์ก็ถูกกระจายไปทั่วโลกผ่านสื่อสิ่งพิมพ์ยุคนั้นจนเป็นไวรัลในแบบฉบับศตวรรษที่ 19 เลยล่ะที่ผู้หญิงทุกคนอยากทำตามแต่เดี๋ยวก่อนนะคะเนี่ยแล้วที่บอกว่าสีขาวคือความบริสุทธิ์ล่ะมาจากไหนคะมาจากสื่อล้วนๆเลยครับประมาณปี 1849 นิตยสารผู้หญิงชื่อดังอย่าง Godey's Ladies Book ออกมาประกาศเลยว่าสีขาวนี่เหมาะสมที่สุดสำหรับเจ้าสาวเพราะมันเป็นสัญลักษณ์ของความไร้เดียงสาและความอ่อนหวานครับโหนี่มันการสร้างคอนเทนต์มาร์เก็ตติ้งชัดๆเลยนะคะเนี่ยจริงครับสื่อปั่นจนคนลืมไปเลยว่าเมื่อก่อนใส่สีอะไรก็ได้กลายเป็นว่าใครไม่ใส่สีขาวคือแปลกหรือไม่มีระดับสุดท้ายมันเลยกลายเป็นมาตรฐานโลก global norm ที่เราเห็นกันจนชินตาทุกวันนี้เลยครับพูดถึงมาตรฐานโลกแล้วค่ะทีนี้มาดูบ้านเราบ้างดีกว่าในงานแต่งคนไทยปัจจุบันเราจะเห็นเจ้าสาวเปลี่ยนชุดอย่างน้อย2 รอบคือชุดไทยตอนเช้าและชุดสากลสีขาวตอนค่ำค่ะใช่ครับซึ่งนี่เป็นเสน่ห์มากเลยนะแต่รู้ไหมว่าชุดไทยที่เราเห็นสวยๆกันทุกวันนี้มีที่มาที่ไปที่น่าทึ่งมากๆเลยครับโดยเฉพาะผลงานของพระราชินีในสมัยรัชกาลที่ 9 ของเราครับอันนี้จำได้เลยค่ะที่พระองค์ท่านทรงออกแบบเพื่อใช้ในการเสด็จเยือนต่างประเทศเมื่อปี 1960 ใช่ไหมคะเป๊ะเลยครับในตอนนั้นพระองค์ท่านพบว่าเรายังไม่มีชุดประจำชาติที่เป็นมาตรฐานสำหรับออกงานระดับสากลเลยพระองค์ท่านจึงศึกษาประวัติศาสตร์เครื่องแต่งกายไทยในยุคต่างๆตั้งแต่สุโขทัยอยุธยาจนถึงรัตนโกสินทร์เลยครับแล้วก็นำมาประยุกต์ใหม่ให้ดูทันสมัยแต่ยังคงเอกลักษณ์ไทยไว้ค่ะใช่เลยครับจนเกิดเป็นชุดไทยพระราชนิยม8แบบที่เจ้าสาวชอบใส่กันมากที่สุดเพราะมีสบายเฉียงดูอ่อนช้อยและสง่างามมากครับ
ซึ่งชุดเหล่านี้ไม่ได้แค่สวยนะคะ แต่มันคือการสร้างซอฟต์พาวเวอร์ของไทยให้ชาวโลกได้เห็นว่าผ้าไหมไทยและการปักที่ประณีตของเราไม่แพ้แบรนด์ดังในปารีสเลยค่ะ แต่ในขณะที่ฝั่งตะวันตกบ้าสีขาว ฝั่งตะวันออกอย่างจีนหรืออินเดีย เขาก็มีจุดยืนที่แข็งแรงมากๆเลยนะครับ อ๋อ สีแดงใช่ไหมคะ ใช่เลย เพราะสีแดงคือความโชคดี ความมั่งคั่ง ในขณะที่บางช่วงของประวัติศาสตร์ญี่ปุ่นหรือจีน สีขาวอาจจะสื่อถึงความเศร้าหรือความตายด้วยซ้ำครับ จุดนี้แหละที่น่าสนใจมากเลยค่ะ เพราะสุดท้ายแล้วโลกที่หมุนไปทำให้เกิดการผสมผสาน อย่างในฮ่องกงหรือมาเก๊าเจ้าสาวอาจจะใส่ชุดกีเพาสีแดงในพิธียกน้ำชา แล้วเปลี่ยนเป็นชุดขาวในงานเลี้ยง แบบเดียวกับบ้านเราเลยค่ะ มันคือการประนีประนอมทางวัฒนธรรมครับ เราอยากดูทันสมัยโมเดิร์นตามโลก แต่เราก็ไม่อยากทิ้งรากเหง้าของตัวเองเลยนะ แล้วในอนาคตล่ะคะ ชุดสาวสีขาวจะยังครองโลกอยู่ไหมคะ จากข้อมูลในปี 2025-26 นี้นะครับ เราเริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลงที่น่าสนใจมากเลยนะ อย่างแรกเลยคือ gender neutral fashion หรือชุดแต่งงานที่ไม่จำกัดเพศ เจ้าสาวอาจจะใส่จัมป์สูทหรือสูทเท่ๆ แทนกระโปรงสุ่มไก่เลยก็ได้นะครับ หรือเทรนด์ sustainability ค่ะ การใช้ผ้ารีไซเคิลหรือการใส่ชุดเจ้าสาวมือสอง vintage เพื่อลดโลกร้อนก็กำลังมาแรงมากเลยนะคะ และที่สำคัญที่สุดเลยคือ personalization ครับ สีขาวไม่ใช่กฎเหล็กอีกต่อไปแล้ว เจ้าสาวบางคนเริ่มกลับไปใส่สีชมพูพาสเทล สีฟ้า หรือแม้แต่สีดำเพื่อแสดงความเป็นตัวของตัวเองมากขึ้นครับ ฟังดูเหมือนเรากำลังหมุนกลับไปสู่ยุคก่อนปี 1840 เลยนะคะ ยุคที่เราใส่ชุดที่เรารักและเป็นตัวเองมากที่สุดในวันสำคัญค่ะ สรุปแล้วนะครับ ชุดเจ้าสาวสีขาวที่เราใส่กันอยู่ ไม่ได้เกิดจากความเชื่อโบราณนับพันปีแต่อย่างใด แต่เกิดจากรสนิยมของราชินีหนึ่งคน บวกกับการตลาดของนิตยสาร และการโหยหาความหรูหราของชนชั้นกลางครับ ส่วนชุดไทยของเราก็เกิดจากพระวิริยะอุตสาหะที่ต้องการรักษาอัตลักษณ์ไทยให้คงอยู่ท่ามกลางกระแสโลกาภิวัตน์ครับ ไม่ว่าคุณจะเลือกใส่ชุดสีอะไรหรือสไตล์ไหน สิ่งสำคัญที่สุดคือความหมายที่ซ่อนอยู่ในผ้าผืนนั้น ที่คุณเลือกมาสวมใส่ในวันเริ่มต้นชีวิตคู่ค่ะ ถ้าคุณชอบเรื่องราวสนุกๆ ได้สาระเปิดมุมมองใหม่แบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม Zero to Know ไว้เลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้ากับเรื่องเล่าที่สนุกกว่าที่คิดครับ จากศูนย์สู่รู้สนุกทุกคลิป